แบบน้องจ๊อบครับแบบพี่พูดจีนไม่ได้เลยพี่จะมาเรียนได้หรือเปล่าจ๊อบกำลังจะมาแนะนำโรงเรียนสอนภาษาจีนที่ดีที่สุดในไต้หวันนะครับก็คือ Mandarin Training Center ครับแล้วก็ชื่อมหาลัยเนี่ย NTU ก็คือมาจาก National Taiwan Normal University คือคอร์สเรียนที่นี่เนี่ยมีทั้งแบบ regular กับแบบ intensive ครับเอกสารของคนที่จะมาเรียนภาษาจีนที่เนี่ยมีอยู่3อย่างง่ายๆครับเดี๋ยวจ๊อบจะพาทุกคนไปทัวร์มหาวิทยาลัยซือต้าแบบมินิทัวร์ดีกว่าแล้วก็อันนี้ครับก็เป็นห้องเรียนภาษาจีนของเรานะ Saran in Taiwan. ของหายอีกแล้วครับทุกคน หายอะไรบ่อยขนาดนี้คือถ้ามันไม่หายมันจะไม่ได้เลยหรือไง แล้วก็ในที่สุดมาถึงงวดของบัตรนักศึกษานะครับที่ได้ทำการหายไป แต่เจอแล้วพนักงานเซเว่นเขาเก็บไว้ให้สักมาทุกคนวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากพูดมานานมากแล้วก็มีคนถามมาเยอะมากเรื่องของภาษาจีนที่ไต้หวันครับตอนนี้นะครับที่เห็นจอบอยู่ที่แบ็กกราวด์ข้างหลังเป็นแบบตึกแดงอันนี้นะครับก็คือที่มหาวิทยาลัยซือต้าครับซึ่งจอบกำลังจะมาแนะนำโรงเรียนสอนภาษาจีนที่ดีที่สุดในไต้หวันนะครับก็คือ MTC หรือว่า Mandarin Training Center ครับแล้วก็ชื่อมหาลัยเนี่ย NTU ก็คือมาจาก National Taiwan Normal University จะบอกว่าภาษาจีนเนี่ยทุกคนเคยรู้ใช่ไหมว่ามันยากแล้วเราก็เคยพูดหลายคลิปมากว่าแบบมันก็ยากจริงๆแหละคือทุกคนชอบบอกว่าแบบเราโตแล้วเราจะเรียนภาษาจีนได้จริงๆหรอแต่พอตอนจ็อบมาที่ไต้หวันนะทุกคนภาษาจีนจ็อบก็เป็นศูนย์เลยนะอันนี้คือพูดไม่ได้เลยจริงๆมีคนทัก DM มาถามว่าแบบน้องจ๊อบครับแบบพี่พูดจีนไม่ได้เลยพี่จะมาเรียนได้หรือเปล่าคือทุกคนที่มาที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะที่มาเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นแบบ beginner เยอะมากๆแบบเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันเลยทุกคนคือที่ซือต้าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นคลาสครับเป็นแบบว่าแบ่งตามเล่มหนังสือของเขาอะซึ่งมันก็จะมีเลเวลที่เราสามารถเข้าไปเรียนได้อย่างเช่นเริ่มต้นจากศูนย์เลยหรือว่าเริ่มต้นจากเล่ม1หรือว่าเล่ม2อะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งถ้าเกิดจ๊อบเข้าใจไม่ผิดเนี่ยครับหนังสือเรียนภาษาจีนที่ซือต้าเนี่ยมีทั้งหมด6เล่มครับก็จะแบ่งไปลำดับความยากง่ายตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ประมาณเล่ม3แล้วคือจ๊อบเนี่ยเคยมาเรียนที่ซือต้าแล้วครั้งหนึ่งตอนที่บินมาที่ไต้หวันใหม่ๆเลยครับแล้วเราก็ไปเรียนภาษาจีนมาอีกที่หนึ่งของมหาลัยเราแต่เราว่านั้นนะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่หลังจากเราย้ายมาเรียนที่ซือต้า3เดือนนะครับซึ่งซือต้ามันสอนแบบเยอะมากอันนี้ขอพูดในความรู้สึกของตัวเองกับที่เราชวนเพื่อนมาเรียนนะคือทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าซือต้าสอนดีมากเพราะว่าซือต้าสอนแบบอัดแน่นมากครับที่ซือต้าเนี่ยมีคอร์สเรียนภาษาจีนอยู่2แบบครับคือแบบ regular กับแบบ intensive แบบ regular หรือแบบทั่วไปเนี่ยก็จะเรียนวันละ2ชั่วโมงแล้วก็ให้ทำกิจกรรมอีก1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาพูดทีหลังส่วนแบบ intensive เนี่ยก็คือเรียนแบบเข้มข้นเลยแบบ3ชั่วโมงเต็มซึ่งคอร์สของซือต้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ3เดือนครับซึ่งราคาของ2คอร์สเนี่ย regular intensive ก็ต่างกันครับในหนังสือของซือต้าเนี่ยเล่มหนึ่งมันจะมีประมาณ15บทซึ่ง1บทเนี่ยเขาจะใช้เวลาสอนประมาณ5วันซึ่งใน5วันเนี่ยทุกคนเขาจะสอนแบบลึกมากเริ่มต้นสอนตั้งแต่คำศัพท์วิธีการใช้แล้วก็ฝึกพูดในห้องแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเอามาเฉลยแล้วก็มีสอบคือมีสอบท้ายบททุกบทครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะที่แบบว่ามันได้ทวนตัวเองซึ่งซือต้าสอนดีมากจอบแบบคือไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะแบบเราจะได้มาใช้ภาษาจีนเพราะว่ามันก็ยากถูกไหมทุกคนตัวเขียนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรามาเรียนจริงๆที่เนี่ยเขาทำให้เราพูดได้เขียนได้กล้าพูดกล้าเขียนแล้วมันจำได้เว้ยทุกคนคือจอบรู้เลยว่าเรียนที่ซือต้ามันได้ประโยชน์แบบได้ภาษาจีนจริงๆอ่ะจอบเคยเรียนที่อื่นอ่ะอย่างที่แรกที่เคยไปเรียนมาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือเขาไม่ค่อยได้เน้นเท่ากับซือต้าหมายถึงว่าไม่ได้สอนเข้มเท่ากับซือต้าครับแล้วก็เพื่อนที่มาเรียนด้วยกันกับจอบที่ซือต้าหลายๆคนก็คือพูดได้แบบพูดได้เขียนได้อ่านได้แต่ว่าเพื่อนที่เรียนจากอีกที่หนึ่งที่เป็นอีกที่หนึ่งที่สอนภาษาจีนดังๆเหมือนกันนะเขาปรึกษาแบบทำไงดีแบบเขารู้สึกเขาไม่ค่อยพัฒนาเลยแล้วก็เลยบอกลองไปเรียนที่ซือต้าไหมแล้วตอนนี้เขาก็ยังเรียนอยู่ครับก็เขาบอกว่าแบบภาษาจีนเขาดีขึ้นเยอะมากเพื่อนๆหลายๆคนที่ตั้งใจมาเรียนภาษาจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกซือต้าเป็นอันดับ1ก่อนเลยซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเรียนที่นี่จริงๆเนี่ยจ๊อบก็แนะนำให้เลือกที่ซือต้าครับที่มาอัดคลิปเนี่ยคือซือต้าไม่ได้จ้างเรานะ ไม่ได้จ้างให้จ๊อบมาขายของนะแต่ก็อยากมาบอกจริงๆว่าแบบมันมีศูนย์สอนภาษาจีนที่ดีมากๆดีที่สุดในไต้หวันอยู่ที่นี่จริงๆครับทุกคนแล้วทุกคนก็จะมองว่าภาษาจีนมันไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าเอื้อมไม่ถึงตลอดไปเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องคอร์สเรียนก่อนนะครับคือคอร์สเรียนที่นี่เนี่ยมีทั้งแบบ regular กับแบบ intensive ครับทั้ง2อย่างเนี่ยเรียนเป็นระยะเวลาประมาณ3เดือนเท่ากันแต่ว่าที่จะต่างกันเนี่ยคือชั่วโมงที่ใช้เรียนครับคือที่ในคอร์ส regular เนี่ยจะเรียนแค่วันละประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็บวกกับอีก1ชั่วโมงเป็นกิจกรรมแต่ว่าที่ intensive เนี่ยเรียนทั้งหมด3ชั่วโมงเต็มเลย regular เนี่ยราคา 26,400 NTD ครับตกก็ประมาณ 31,000-32,000 บาทแล้วก็แบบ intensive เนี่ยครับราคาประมาณ 36,000 NTD ก็คือประมาณ 40,000 กว่าบาทคูณ 1.2 ซึ่งถาม
ามว่าเราแนะนำให้เรียนแบบไหนเราว่าแบบนี้มันแล้วแต่คนมากกว่าแต่ว่าคนที่ถ้าตั้งใจมาเรียนภาษาจริงๆเนี่ยเราคิดว่าเรียนไหวเนี่ยจ๊อบว่าก็เรียน intensive ไปก็ได้เพราะว่าอันนั้นก็จะสอนแน่นกว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนที่แบบมาเรียนปริญญาด้วยอย่างจ๊อบเนี่ยหรือว่ามาทำงานแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจมาเรียนภาษาอย่างเดียวเนี่ยเราว่าเรียนเป็น regular ธรรมดาดีกว่าเพราะว่าจากที่ฟังรุ่นพี่หลายคนที่เขาไปเรียนแบบ intensive มานะคือเขาบอกว่า intensive เนี่ยมันแน่นมากถ้าเกิดเราไม่มีเวลาทวนจริงๆอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเขาสอนเราแน่นเกินไปและเราไม่มีเวลาทบทวนซึ่งเนื้อหาเราอาจจะเก็บไม่ครบอันนี้ก็จะเสียดายโอกาสแต่ว่าถ้าเกิดว่างจริงๆเนี่ยก็ไปเรียน intensive ก็ได้ซึ่งอันนี้มีอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องอาจารย์ครับเรื่องอาจารย์สอนก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะแต่ว่าจากอาจารย์ที่จอบไปเรียนมาเมื่อตอนครั้งที่แล้วเนี่ยเราว่าอาจารย์คนนั้นนะแบบถูกจริตกับเราก็คือเขาสอนแล้วเขาก็พยายามจี้เราให้เราพูดให้ได้หรือว่าจอบออกเสียงผิดอย่างเงี้ยเขาก็พยายามแก้คำผิดให้อีกอย่างนึงก็คือเรื่องข้อสอบเขาค่อนข้างตรวจแบบละเอียดมากเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำผิดอย่างเงี้ยเขาก็คอยวงมาแล้วก็บอกว่าข้อไหนเราผิดเมื่อกี้นี้คือมองผู้ชาย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผู้ลายชุยที่ซื้อตาก็คือส่วนใหญ่ในห้องเรียนเนี่ยก็จะเป็นเด็กไหว้กัวเหรินหรือว่าเป็นแบบ foreigner เป็นชาวต่างชาติมาเรียนกันก็ต้องไม่มีเด็กไต้หวันมาเรียนภาษาจีนอยู่แล้วไหมอะ พูดเอาไว้ ก็นั่นแหละครับคือในคลาสเนี่ยตอนที่เราเรียนเป็นเรกูล่าเนี่ยครับก็ของจ็อบเนี่ยมีคนเรียนในห้องประมาณ 6-7 คนไม่ถึง 8 ไม่ถึง 9 ซึ่งพอคนเรียนน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับการโฟกัสจากอาจารย์แบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องทำแบบฝึกหัดก็คือต้องแบบตั้งใจทำการบ้านมาจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบเราซื้อก็ให้เราส่งการบ้านในวันที่เขานัดส่งอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็แบบกลายเป็นเราไม่ได้ทวนแล้วพอตอนเราสอบอ่ะก็อาจจะทำได้คะแนนไม่ดีซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้หมายเรื่องคะแนนนะโดยส่วนตัวนะเราก็อยากทำให้ได้ดีเพราะว่าเราก็เสียตังค์มาเรียนเนาะภาษาจีนเราก็ตั้งใจมาเรียนภาษาจีนเพื่อที่เราจะไปหาผู้ชาย เราก็อยากได้ภาษาจีนเราก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจเรียนภาษาจีนมันก็ได้ไปเองทุกคนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง application deadline ครับอันนี้ทุกคนต้องดูดีๆนะว่าเขาเปิดถึงตอนไหนให้สมัครถึงตอนไหนครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการเปิดรับสมัครเรียนของคอร์สใหม่แล้วคนที่ตั้งใจจะมาเรียนตอนคอร์สสปริงที่จะถึงเนี่ยก็ต้องเริ่มหาข้อมูลแล้วนะครับซึ่งเทอมที่กำลังจะเปิดใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือเริ่มต้นตอนต้นเดือนมีนาครับเดี๋ยวจ๊อบจะไปลงเรียนคอร์สนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าอยากเรียนอีกสักคอร์สนึงให้ภาษาจีนเราแม่นถ้าเกิดใครที่จะตั้งใจมาเรียนตอนเดือนมีนานะครับเดดไลน์ของการสมัครโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าเนี่ยก็คือวันที่11กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะมาเรียนเทอมนี้ไม่ทันแล้วเนี่ยคอร์สถัดไปของเขานะครับก็คือตอนคอร์สซัมเมอร์ครับคอร์สซัมเมอร์เนี่ยเขาเริ่ม ดูสคริปต์อย่างนี้เลยนะตอนซัมเมอร์เนี่ยเขาเริ่มเรียนตอนต้นเดือนจูนก็คือต้นเดือนมิถุนาครับจนถึงปลายออกัสก็คือเดือน8นะครับส่วนเดดไลน์สำหรับคนที่ไม่ต้องการวีซ่าเนี่ยก็คือวันที่13เดือนพฤษภาคมแต่ว่าใครที่ต้องใช้วีซ่าในการสมัครเนี่ยก็คือวันที่15เดือน4เดือนเมษายนครับก็ลองไปดูเดดไลน์ดีๆนะทุกคนแล้วก็นอกจากเรื่องเรียนที่นี่นะครับเขาเหมือนจะมีอีกชั่วโมงที่เขาให้ทำอ่ะคือเหมือนให้ไปร่วมกิจกรรมหรือว่าไปใช้ห้องสมุดครับซึ่งในซูต้าเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าไปให้ร้องเพลงหรือว่าไปกิจกรรมแบบเพนติ้งหรือว่าคาลิกราฟีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นเรายังไม่เคยไปเข้าแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็น่าจะลองไปเข้าดูครับเพราะเหมือนกับเป็นแบบ culture exchange แล้วก็คอยแบบว่าแลกเปลี่ยนภาษาฝึกภาษาจีนอะไรอย่างงี้ด้วยก็ขอบอกอีกรอบนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจลังเลอยู่ว่าแบบจะมาเรียนภาษาจีนที่ซูต้าดีไหมหรือกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับทำไมวันนี้พูดไม่ค่อยชัดเลยวะ ก็ถ้าเกิดสมมติคนที่สนใจอยู่นะครับก็ไปติดตามที่สแกนตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ก็จะบอกว่าให้มาเหอะทุกคนมันก็สอนภาษาจีนเราก็เอาไปใช้ได้จริงอ่ะก่อนเริ่มเรียนเนี่ยหลังจากเราจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยเขาจะมีให้ทำแบบ placement test ก็คือแบบข้อสอบวัดระดับภาษาจีนของเราว่าเราจะได้เข้าไปเรียนในห้องไหนมันจะมีปัญหาอะไรรู้ป่ะทุกคนอันนี้จ๊อบเคยแบบประสบการณ์กับมาตัวเองอะอะไรนะจ๊อบเคย แบบเจอเหตุการณ์นี้กับตัวเองเลยก็คือแบบเราได้ห้องที่เราเรียนแล้วแต่ว่าหนังสือเล่มที่เราจะเรียนเนี่ยมันไม่มีก็คือเวลาที่เราจะเรียนเนี่ยมันไม่ตรงกับเวลาที่เราอยากได้เพราะตอนนั้นเราก็ติดเรียนโทที่นี่ด้วยใช่ไหมครับเราต้องเลยเลือกว่าเราจะไปคลาสที่ต่ำกว่าหรือว่าคลาสที่สูงกว่าซึ่งอันนี้ตอนนั้นนะเขาให้จ๊อบเลือกจ๊อบก็เลยเลือกไปคลาสที่สูงกว่าดิทุกคนใครจะมันจะไปเรียนเล่มที่เราเคยเรียนมาแล้วนึกออกไหมเราก็ไปเรียนคลาสที่ยากกว่าที่เลเวลของเราซึ่งตอนเราเข้าไปอันแรกอะเราซื้อสอนยากมากเพราะว่ามันเป็นคลาสที่ยากกว่าแล้วเขาก็ใช้ภาษาจีนเรียนทั้งคลาสแล้วเพื่อนร่วมคลาสก็เหมือนกับมีพื้นฐานภาษาจีนมาแล้วด้วยแต่ตอนนั้นนะคือมันยากกว่าเลเวลของจ๊อบมากแต่ว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของเราจริงๆคือจำได้เลยว่าเราต้องแบบพุชตัวเองมากๆเราต้องทวนบทเรียนบ่อยมากแต่ตอนนั้นเราคบกับเย็นอยู่ด้วยเย็นก็คอยฝึกภาษาโอ้ยผู้ชายหนึ่ง แต่ทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือหาแฟนเป็นคนไต้หวันแล้วก็ฝึกภาษาจีนกับเขา นั่นแหละแล้วเราก็เลยไปเรียนคลาสที่ยากแต่สุดท้ายแล้วอะเราก็ตามเขาทันแล้วเราก็ไหลไปตามทันก็ทำได้โอ้โหสิวเม็ดนี้ใหญ่มากเลยอะทำไง
ดีอะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์มหาวิทยาลัยซือต้าแบบมินิทัวร์ดีกว่าแล้วก็พาขึ้นไปดูห้องเรียนด้วยใครที่ตั้งใจจะมาเรียนเดือนมีนาคมนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่ซือต้านะครับแต่ว่ามีคนมาเรียนเยอะจริงๆนะทุกคนก็ของเขาดีจริงๆอะซือต้าเป็นอันดับหนึ่งจริงๆจริงๆเลยเดี๋ยวเจอกันที่ซือต้านะครับเดี๋ยวไปทัวร์กันอันนี้นะครับก็คือประตูทางเข้าโรงเรียนครับเราก็จะเข้าผ่านช่องนี้นะครับเข้าไปได้เลยครับอ๋อเมื่อกี้นี้เข้าผิดช่องครับต้องเข้าอีกช่องหนึ่ง อันนี้ครับ entrance ก็เข้าช่องนี้ได้เลยครับก็จะมีพี่ยามคอยตรวจบัตรนักศึกษาอยู่นะครับนี่ครับมหาวิทยาลัยซือต้าหรือว่า National Taiwan University ครับก็จะประมาณนี้ครับมีตึกจ๊อบเคยเรียนในบทเรียนภาษาจีนบทหนึ่งเขาบอกว่าให้บอกซิกเนเจอร์ของความเป็นตึกของมหาวิทยาลัยซือต้าเขาบอกว่าเป็นตึกแดงตึกที่ก่อด้วยอิฐอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในซือต้านี่ก็มีตึกที่ก่อด้วยอิฐเยอะมากๆจริงๆอันนี้ก็จะเป็นตึกที่เราใช้เรียนภาษาจีนนะครับก็เข้าไปทางนี้ได้เลยชื่อตึกว่า Bo Ai Building ครับเราก็หาป้าย MTC หรือว่า Mandarin Training Center ได้เลยนะครับก็คืออยู่ที่ตึกนี้นะครับตึกใหญ่โตเวอร์วังมากเข้าไปดูข้างในตึกกันครับ MTCไปในนี้กันอันนี้ครับเป็นห้องสมุดของซือต้านะครับซึ่งเด็กที่เรียนภาษาจีนเนี่ยก็มาใช้ตรงนี้ได้จะบอกว่าเงียบมากทุกคนเหมาะกับการอ่านหนังสือมากเงียบแต่แบบไม่ได้เงียบหลับนึกออกปะอันนี้ดีมากนี่ครับตึกเรียนของเราก็จะเป็นนี่ครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปข้างบนครับแต่จ๊อบลืมไปแล้วว่ามันต้องขึ้นไปชั้นอะไรครับเดี๋ยวขอดูก่อนถ้าจำไม่ผิดน่าจะชั้นอะไรเนี่ยชั้น7ครับชั้น7กับชั้น8เป็นคลาสเรียนเราก็ขึ้นมาที่ชั้น7แล้วนะครับประตูปิดแล้วเปิดก่อนทุกคนครับเมื่อกี้จ๊อบไปถามข้อมูลมาแล้วก็รีบลงมาถ่ายข้างล่างก่อนที่จะลืม เป็นคนลืมง่ายมากครับก็เลยถามเขาว่าถ้าเกิดถามถึงเพื่อนคนไทยที่อยากจะมาเรียนที่นี่เอกสารของคนที่จะมาเรียนภาษาจีนที่เนี่ยมีอยู่3อย่างง่ายๆครับก็คือ1พาสปอร์ต2คือดิโพลมาหรือว่าวุฒิการศึกษาพี่สตาฟเนี่ยเขาคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าใช้วุฒิม.ปลายสมัครเรียนภาษาจีนที่นี่ได้ครับแล้วก็เรียนภาษาจีนได้ไม่จำกัดอายุครับส่วนอันที่3ก็คือเรื่อง financial statement ต้องมีมากกว่า 2,500 USD ก็ประมาณ 75,000 บาทของที่ไทยครับ3อย่างนี้ก็สามารถสมัครเรียนภาษาจีนที่ซือต้าได้แล้วครับอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเดดไลน์ทุกคนอย่าลืมนะห้ามลืมเด็ดขาดเข้าไปเช็คได้เดี๋ยวจ๊อบทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ดีกว่าว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่เรื่องเรียนภาษาจีนที่ซือต้าต้องไปอ่านที่ไหนที่ตรงนี้ครับอันนี้ครับก็เป็นห้องเรียนภาษาจีนของเรานะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ก่อนนะครับก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็สนใจมาเรียนภาษาจีนที่ไต้หวันหรือว่าอยากแชร์ข้อมูลเรื่องโรงเรียนนี้ไปให้ใครนะครับยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่แชร์แล้วก็คนที่อาจจะได้ดูคลิปนี้นะครับยังไงขอบคุณมากนะครับทุกคนที่แชร์ให้จ๊อบครับขอบคุณครับฝากกดติดตามที่ Instagram วันนี้ด้วยครับโดยส่วนตัวนะเราก็อยากทำให้ได้ดีเพราะว่าเราก็เสียตังค์มาเรียนเนาะภาษาจีนเราก็ตั้งใจมาเรียนภาษาจีนเพื่อที่เราจะไปหาผู้ชาย เราก็อยากได้ภาษาจีนเราก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจเรียนภาษาจีนมันก็ได้ไปเองทุกคน